ทำไมต้องสะอึกทำไมต้องสะอึกสาเหตุของการสะอึกเกิดขึ้นจากอะไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะถ้าพูดถึงอาการสะอึกหลายๆท่านคงเคยมีประสบการณ์หรือเคยมีอาการที่เรียกว่าสะอึกนี้มาบ้างแล้วโดยที่ไม่ว่าจะตั้งใจแก้ไขอย่างไรเราก็ไม่สามารถทำให้อาการสะอึกนี้หยุดลงได้เนื่องจากอาการสะอึกมีสาเหตุมาจากการหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลมที่อยู่ตรงรอยต่อระหว่างช่องปอดและช่องท้องที่เกิดขึ้นเองโดยไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งเป็นอาการที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่อาจเกิดจากมีอะไรไปรบกวนระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของกระบังลมซึ่งอาการสะอึกนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยแต่ก็ไม่เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้อาการสะอึกแตกต่างกันไปในแต่ละคนและแต่ละครั้งอาจเกิดขึ้นช่วงสั้นๆและหายไปได้เองใช้เวลาไม่กี่วินาทีไปจนถึง 2-3 นาทีซึ่งพบได้บ่อยๆแต่หากสะอึกอยู่นานเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันๆหรือสะอึกในขณะนอนหลับอาจต้องหาสาเหตุว่ามาจากโรคของอวัยวะต่างๆควบคู่ไปด้วยเช่นโรคเกี่ยวกับอวัยวะในช่องท้องในช่องปอดในระบบสมองและประสาทส่วนกลางเป็นต้นคนส่วนใหญ่มักจะสะอึกหลังจากการรับประทานอาหารมากเกินไปหรือเร็วเกินไปหรือรับประทานอาหารที่ทำให้มีก๊าซมากบางคนอาจเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่มากเกินไปบางคนที่มีความตึงเครียดมากเกินไปก็อาจเป็นสาเหตุของการสะอึกได้ในบางครั้งสัญญาณที่ส่งไปยังสมองในเรื่องที่เกี่ยวกับการหายใจก็อาจจะไปปะปนกับสัญญาณอื่นๆได้ยกตัวอย่างเช่นการดื่มน้ำเย็นจัดๆอาจไปรบกวนกระเพาะอาหารของเราซึ่งอยู่ใกล้กับกล้ามเนื้อแผ่นใหญ่ที่มีหน้าที่สูบฉีดอากาศในทันทีที่กล้ามเนื้อพร้อมที่จะปล่อยให้อากาศเข้าก็เกิดมีการสับสนกันสัญญาณที่ผิดนี้ถูกส่งไปยังลิ้นเล็กๆที่อยู่ในลำคอเราลิ้นนั้นก็ปิดหลอดอากาศเสียจึงไม่มีอากาศเข้าไปในปอดได้เพราะสัญญาณผิดนี้เองกล้ามเนื้อ2 ชุดจึงทำงานปะทะกันเองเข้ากล้ามเนื้อชิ้นใหญ่เกิดหยุดกึกการกระดกของลิ้นในลำคอผสมกับการหยุดชะงักของกล้ามเนื้อนี้จึงทำให้เกิดการสะอึกได้กลไกการสะอึก 1. ขณะที่หายใจเข้ากระบังลมอยู่ตอนล่างของช่องอกจะเคลื่อนลงล่างทำให้ปอดขยายตัวและดึงดูดให้อากาศเข้าปอด 2. กระบังลมเกิดการกระตุกทำให้ลมหายใจตีกลับขึ้นข้างบนขณะที่ลิ้นกล่องเสียงปิดตัดกระแสลมทำให้เกิดเสียงสะอึกขึ้น 3. และเมื่อลิ้นกล่องเสียงเปิดกระบังลมคลายตัวและลมหายใจออกจากปอดการรักษาอาการสะอึก 1. ถ้าการสะอึกนั้นเกิดขึ้นแค่ช่วงเวลาสั้นๆไม่นานแต่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอาจเดาได้ว่าเกิดจากการรับประทานอาหารดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
หรือการสูบบุหรี่ก็ควรปรับปรุงพฤติกรรมการกินเหล่านั้นหรือถ้าเป็นเวลานานควรปรึกษาแพทย์ 2. กลั้นหายใจโดยการนับ 1-10 แล้วหายใจออกจากนั้นดื่มน้ำทันทีหรือหายใจลึกๆกั้นหายใจในถุง 3-5 นาทีการกลั้นหายใจเป็นการเริ่มต้นการหายใจใหม่เพื่อให้การหายใจของเรากลับมาเป็นปกติ 3. กรวดน้ำในลำคอจิบน้ำเย็นจัดดื่มน้ำเย็นจัดช้าๆโดยดื่มตลอดเวลาและกลืนติดกันไปเรื่อยๆจนกว่าอาการสะอึกจะหายหรือจนกั้นหายใจไม่ได้ 4. เขี่ยภายในรูจมูกให้จาม 5. กลืนน้ำตาลทราย 1-2 ช้อนโต๊ะโดยไม่ต้องใช้น้ำหรือกลืนก้อนข้าวก้อนขนมปังหรือก้อนน้ำแข็งเล็กๆ 6. ทำให้เกิดอารมณ์รุนแรงเช่นโกรธตื่นเต้นหรือกลัว 7. ถ้าเป็นเด็กควรอุ้มใส่บ่าแล้วใช้มือลูบที่หลังเบาๆวิธีการต่างๆเหล่านี้เป็นวิธีการสำหรับแก้ไขอาการสะอึกเบื้องต้นที่เกิดขึ้นเป็นเวลาไม่นานแต่ถ้าลองทำวิธีต่างๆเหล่านี้แล้วยังไม่ดีขึ้นก็ควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาตามวิธีของแพทย์ต่อไปอาการสะอึกไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงแต่ถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราก็ไม่ควรละเลยหรือปล่อยทิ้งไว้โดยไม่สนใจนะคะเพราะมันอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาภายหลังได้ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะคะอย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ